ะเขือเทศนาวนะคะมีพริกสดเครื่องปรุงรสน้ำปลาค่ะใส่พริกมะเขือเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วนะคะเดือดแล้วก็เทเป็ดลงไปเลยนะคะปิดไว้ประมาณ15 นาทีต้นหอมลงไปเลยค่ะปิดฝาไว้สักพักนะคะ